กลับมาพบกับ Kids DIY ค่ะวันนี้มีวิธีตกแต่งบราวนี่ง่ายๆมาฝากค่ะเรามาดูกันว่าบราวนี่ของเราจะเปลี่ยนหน้าตาเป็นสนามฟุตบอลได้ยังไงไปดูกันค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง หลังจากที่เราเตรียมบราวนี่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเริ่มลงมือบีบบัตเตอร์ครีมสีเขียวกันค่ะบีบให้เป็นลักษณะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะคล้ายๆกับต้นหญ้านั่นเองพอเราบีบบัตเตอร์ครีมจนเต็มบราวนี่อย่างนี้แล้วนะคะก็นำธงประเทศต่างๆมาปักได้เลยตรงนี้ขออิงกระแสบอลโลกนิดนึงนะคะและหลังจากนั้นค่ะก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยช็อกโกแลตรูปฟุตบอลนั่นเองค่ะเรียบร้อยค่ะบราวนี่ซ็อกเกอร์ของเราแค่นี้ก็เปลี่ยนหน้าตาของบราวนี่เดิมๆให้มีสีสันและหน้าตาดูแปลกไปได้แล้วค่ะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ